วัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายได้ยังกินเจ้าคอยสีแกงหอยขมแกงหอยบ่ไปตัดตัวแล้วได้นี่เขาตัดตัวได้แล้วนี่สวัสดีครับหอยจุบบ่แมนทีลาตัดดากเรียบร้อยแมนมาขนาดได้5ขนาดจูบพอดากเขาพี่น้องเบิ่งว่าชื่อผมจุ๊บดูมักหอยพี่น้องตัดดากออกก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ้อมมักหอยใส่หยังปลาดุกย่างอันนี้ปลาดุกย่างจนแห้งพี่น้องจ้าสิบอกอย่างนึงเด้อปลาดุกนี่ผู้ใดอยากย่างก่อนแล้วก็เอามาย่างก็อ้อมมักหอยหรือว่าอยากใส่ปลาดุกสดนี่ก็ได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อได้เบิดทุกอย่างอ้อมมักหอยเฮาก็สิมีตามเครื่องแกงเด้อพี่น้องแกงก็เก่าหั่นแหละพริกแห้งข้าวเบื่อตะไคร้หอมกระเทียมตำพี่น้องตำมะพริกกับอันตะไคร้ก่อนก็ได้พี่น้องให้มันละเอียดจังเขาใส่ข้าวเบื่อตำน้ำกันแล้วแต่พี่น้องถ้าพี่น้องสิเอาตำร่วมกันเบิดกะได้เลยแล้วแต่ความถนัดเลยจ้ะแต่อันนี้อย่างมันบ่ละเอียดก็เลยตำเท่าละอย่างก่อนบ่ใส่ได้ดอกอย่างมันเผ็ดอย่างร้านกินน้ำบ่ได้อันลูกกะเวลาแม่ให้ร้องเพลงให้ล่าแม่ให้เว้าเด้อพี่น้องเด้อกะบ่เว้าได้กะบ่ร้องได้แต่ว่าเวลาแม่ลงคลิปนี้พี่น้องถ่ายสูตรอาหารให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนั่นเพิ่นร้องโหลดจักเพิ่นเป็นอีหยังกวนบาท่าอีหลีพี่น้องจมจักหน่อยอ่ะเบิ่งต่อพี่น้องตำเครื่องแกงพวกนี้เราไปเอาขวดน้ำมาให้น้อยหน่อยตะไคร้ข้าวเบื่อมักพริกกระเทียมหอมตำเลยจ้าเครื่องแกงอันนี้จ้าพี่น้องเพิ่นตำละเอียดบ่ละเอียดดอกบุคือเก่าอันนี้ข้างหม้อแล้วบัดนี้เอาน้ำใส่เอาใส่น้ำหน่อยแท้เล่นไปค่ะปิดพัดลมให้หน่อยนึงเอาน้ำใส่จ้าพี่น้องต้มปลาก่อนปิดพัดลมให้หน่อยใส่ว่าเครื่องแกงใส่ลงไปดิเอาใส่เยอะหน่อยแหละเอาเครื่องแกงใส่ไปจ้าส่วนเครื่องปรุงด้วยจ้าพี่น้องเด้อบ่มีหยังหลายปลาแดกคือเก่าผงชูรสซ้ำนั่นเครื่องเฮาผงชูรสก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าเฮ็ดอีหยังก็สร้างปลาแดกกับผงชูรสมาก่อนเอาบ่ตักจักเทื่อนี่ก็ได้โอ้ยเอาใส่ลงไปพี่น้องนี่ทางนี้บ่ซีเรียสเด้อจ้ะผู้ใดบ่กินเพิ่นชูรสทางนี้กินเองแซ่บใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บเดือนแล้วจ้ะพี่น้องนี่พดอกเลยเอาบักหอยมาลงบัดนี้อมหอยใส่ปลาดุกย่านี่เห็นปลาย่างแห้งๆว่าแมนตายโตเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อผัดปลาซิวาใส่อันเพิ่นยังใส่ปลาดุกแห้งบ่แมนปลาดุกสดก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าหิบ่ได้หิพี่น้องเฮ็ดได้เบิดเครื่องปรุงปลาแดกลงไปใส่หลายเข้มหลายได้เข้มใส่เบิดโหลดจังหน่อยผงชูรสนี่ใส่จัก3 ทัพพีเด้อมันเข้มมันก็สิบ่หลานกันมันก็สิได้แซ่บได้นัวพี่น้องผงชูรสพี่น้อง1 ทัพพีเอาใส่หน่อยแถมมันสิแซ่บบ่ล่ะโอ้ก็ยังบอกว่าใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะพี่น้องเนาะผักมียังเนี่ยผักข้าวมือนี่มีนำเสนอก่อนเดี๋ยวสะเดาดินภาษาไทยเป็นพักดั้งสมดั้งคมเห็นนะอ๋อภาษาไทยสะเดาดิน
บ้านเฮาเอิ้นดังสมดังขม แม่ แต่อันนี้หันพี่น้องปกติคนอีสานเขาสิใส่กันเด้อพี่น้องเด้อแต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดใส่หรือบ่ใส่แต่ข่อยใส่เด้อพี่น้อง สี่ ซี่ลาวจ้ะ อันนี้พวกผักร่วมๆนะ อันนี้ มีต้นหอม ต้นหอมพี่ ใบ น้อก ะ ง เพราก ะเพราแน่ ผักอีเลิศนะ ผักอีเลิศแล้วก็ผักอีตูมีบ่ ผักอีหลวงนั่นแหละ อืม อีเลิศอีหลวงบ้านคนไทยเอิ้นใบชะพลู ใบชะพูเด้อพี่น้อง ข่อยจะใส่ให้มันหอมๆนะพี่น้องใบชะพลูไปตัดนะพี่น้องจะว่าเป็น ส่วนมากเครื่องออมเด้อพี่น้องออมหันสิมีใบชะพูแล้วก็ซี่ลาวต้นหอมจ้ะอันแหละใส่ลงไป ไว้ลืมบอกพี่น้อง ว่า ผักขะแยงก็ โอ้ มี เพิ่มผักขะแยง เออ แต่กรุงเทพเพิ่นบ่ใส่ดอก ถ้าว่ากรุงเทพตามร้านเพิ่นน่ะที่เฮาไปหาซื้อกันน่ะ อันเพิ่นก็ใส่ใบชะพูแล้วก็ต้นหอมผักชีลาวก็ประมาณซ้ำนี่แหละจ้ะเพิ่นใส่แต่เฮาคนอีสานเนาะใส่เบิดแล้วล่ะผักขะแยงเฮาก็ใส่ใบกะเพราก็ใส่ผักดังขมก็ใส่ดังขมดังสมหรือภาษาไทยเรียกสะเดาดินข้นตวดๆข้น คนแบบปิดแก๊สเลย ใส่พักลงไปทุกอย่างจ้ะพี่น้องเอาข้นให้พักมันโดนความหอมในอยจักหน้อยเดี๋ยวๆแล้วจ้ะพี่น้องนี่เด้ออม